อ้อนะครับเป็นเจ้าของซีตอง SM ปี 1971 ครับคันเห็นอยู่นี่นะฮะครับก็ได้รถคันนี้มาเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับปัจจุบันก็บูรณะเสร็จร้อยนะฮะด้วยความอนุเคราะห์ของพี่บรรดาลซึ่งเป็นช่างที่ปารีสบางกอกอดีตช่างเก่าแก่ของซีตรองก็ช่วยทำให้นะฮะจนสำเร็จปัจจุบันนี้สมบูรณ์มากครับขับได้ดีเหมือนรถปกติครับคันนี้เนี่ยนะฮะที่ผมชอบเพราะว่าสมัยเด็กผมเคยมีรถเหล็กอยู่คันหนึ่งเป็นของ Matchbox เป็นรถซีตอง SM รุ่นเดียวกันเลยแต่สีชมพูนะฮะก็เลยฝังใจว่ามันเป็นรถซึ่งสวยงามมากมีดีไซน์ที่แปลกหลังจากนั้นพอโตขึ้นมามีโอกาสได้เจอคนที่เขาขายคันนี้นี่ก็เลยไปได้มานะครับเอารถของผมไปแลกเป็นสกายไลน์ไฟท้ายโดนัทนะครับหลังจากนั้นก็เลยหาช่างเนี่ยคอยมาช่วยทำให้ผมช่างบรรดาลวัฒนภูติครับเป็นช่างที่ดูแลรถ SM คันนี้ครับผมเริ่มเข้ามาทำงานที่บริษัทปารีสบางกอกก็ประมาณปีวันที่15 มิถุนายน 15ช่วงนั้นรถ SM คันนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาพอดีเลยครับในจังหวะที่ผมเข้ามาทำงานที่นี่ก็ได้ดูแลรถพวกนี้มาตลอดจากผู้จัดการผมเขาให้ความไว้วางใจตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันเป็นไม่เคยเห็นมาก่อนมันออกแบบมาด้วยผสมผสานระหว่างเครื่องอิตาลีกับซีตองโดยใช้ช่วงล่างของ DS ทั้งหมดภายในก็ตกแต่งใหม่ทั้งหมดความยากนี่ยากกว่าเยอะครับคือรถรุ่นนี้ก็จะซับซ้อนด้วยเครื่องยนต์4 แคมการปรับตั้งพวกคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะยากมากต้องมีเครื่องมือพิเศษถ้าเรื่องอื่นๆของซีตองก็มีพวกระบบไฮดรอลิกก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับแล้วเทียบกับพวก DS พวก CX อะไรพวกนี้ครับผู้ที่จะเล่นรถซีตองคลาสสิกก็ติดต่อมากับผมได้เลยนะครับช่างบรรดาลวัฒนภูติ 089-515-2466 ครับสมัยก่อนก็รู้ว่ามันเป็นรถที่พิเศษนะเพราะว่าเนื่องจากตอนที่มันออกตัวมาเมื่อปี 1970 เนี่ยที่เจนีวามอเตอร์โชว์นี่นะฮะก็ถือเป็นรถที่ล้ำยุคมากนะครับเป็นช่วงล่างไฮดรอลิกนะฮะระบบต่างๆที่ใช้ไฮดรอลิกหมดเลยแล้วก็เป็นรถซึ่งค่าสรรพสิทธิ์ความเสียดทานนี่ต่ำที่สุดสมัยนั้นคือ 0.2 กว่าระยะเบรกสั้นที่สุดขณะเดียวกันก็เป็นรถซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในโลกที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็เลยมีความฝังใจว่าโอ้โหมันไม่ธรรมดาเลยนะฮะเป็นรถซึ่งถ้าเข้าไปเช็คในเว็บจะรู้เลยว่าหลายคนเขาก็พูดว่าเป็นรถซึ่งมันล้ำยุคมากเมื่อเทียบกับรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับผมได้มาเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นงานเริ่มแรกนี่คือทำสีก่อนเลยนะเพราะว่าดูสภาพตอนนั้นค่อนข้างโทรมฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเครื่องเพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างทั้งระบบไฮดรอลิกไหนจะเครื่อง SM นะฮะไม่รู้จะหาช่างที่ไหนผมก็เลยเริ่มจากการทำสีก่อนสีที่ชอบนี่คือสีทองนะครับพอสีมันสวยเนี่ยเราก็มีกำลังใจว่าเราอยากทำมันเสร็จเพราะรถมันสวยมากจนกระทั่งไปเจอช่างหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นช่างประจำอู่ที่บางใหญ่เนี่ยแกก็เป็นช่างประจำผมมานานแล้วทำมา10 กว่าปีแล้วก็ไปช่วยกันตามหาพี่บรรดามาจนเจอนะฮะจากปารีสบางกอกนะก็มาช่วยกันทำครับเป็นทีม3 คนนี่แหละครับช่วยกันทำจนสำเร็จครับสิ่งที่ยากก็คือเรื่องหาอะไหล่ด้วยนะฮะเนื่องจากอะไหล่ในเมืองไทยมันไม่มีนะฮะจะไปเดินหาตามแถววัดโสมวรจักรไม่ต้องพูดถึงไม่มีเด็ดขาดสมัยก่อนนี่นำเข้ามา8 คันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอะไหล่มันไม่ค่อยมันขาดแคลนมากแต่ว่าต่างประเทศยังมีครับเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะเนเธอร์แลนด์มีคนเขาบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยคือถ้าไม่ชอบก็เกลียดเลยคือมันดีไซน์มันค่อนข้างแปลกๆนะครับแต่หลายคนก็ชอบนะฮะมันก็มีคนมองเป็นเรื่องปกตินะครับเนื่องจากความแปลกนะแต่ผมก็ไม่รู้มองเพราะสวยหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ถามนะแต่ว่ามันมีคนมองพอควรครับผมไม่ได้เข้าคลับอะไรเลยนอกจากบางกอกคลาสสิกคาร์นะครับก็เลยเอารูปเพื่อนเอารูปไปลงในซีตรองครับก็คนก็เข้ามาชมบ้างนะฮะผมชอบ 3-4 รายการนะอันดับแรกคือดีไซน์นะครับดีไซน์นี่แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็เชื่อว่ามันก็ยังเป็นดีไซน์ที่หลายคนยอมรับว่าสวยอยู่นะฮะ2คือเทคโนโลยีเพราะว่ามันโดยเฉพาะระบบช่วงล่างมันนุ่มมากถ้าได้ลองขับดูจะรู้ว่าโอ้โหมันมีความแตกต่างถ้าถนนธรรมดาจะไม่รู้สึกแต่ว่าเมื่อไปต่างจังหวัดวิ่งถนนลูกรังมันทำงานเต็มที่มาเลยนุ่มจริงๆครับอันดับ3คือเครื่อง Maserati เนี่ยเป็นเครื่อง6 สูบนะครับ 2,700 ซีซีแต่ก็ถือว่ามีความแรงค่อนข้างเยอะมากและเสียงนี่เพราะ
ระดับ 4 นี่คือเกียร์มาโน่ถ้าได้นั่งได้ขับด้วยเนี่ยจะชอบเพราะเสียงเกียร์เวลาเข้ามันกรึบเลยมันดังปิ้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 งตลอดนะครับสุดท้ายคือดีไซน์ภายในเบาะหนังนะฮะเบาะต่างๆนี่ค่อนข้างสวยหน้าปัดก็ดูแบบตามสไตล์ฝรั่งเศสเมื่อปี 1971 ซึ่งก็เป็นยุคเดียวคอนคอร์ดนะครับครับก็คุยกันมาเยอะแล้วนะฮะผมก็บรรยายสรรพคุณไปค่อนข้างพอสมควรนะฮะเอาเป็นว่ารถคันนี้ถ้าไม่ลองนั่งจะไม่รู้นะครับระบบเป็นไงความนิ่มเป็นไงความเงียบนะฮะเดี๋ยวมาลองนั่งกันดีกว่าครับไปด้วยกันเลยนะครับไปครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน Citroen SM นะครับ Citroen Maserati รถยนต์จากยุคที่ Citroen เป็นเจ้าของ Maserati นะฮะก็พี่ออครับ ลองขับกันเลยครับ ได้ครับ โอ้โห ออกรถทีนี้นิ่ม มีอาการ โอ้เครื่องแรงเลยนี่คือเครื่อง V6 V6 ครับ V6 ของ Maserati นะฮะทางนี้ครับขวาซ้ายครับพูดนะโอ้นุ่มนวลมากโอ้เสียงเครื่องเราใจ เวบเบอร์3ตัว เวบเปอร์3ตัวนะครับก็คือตัวหนึ่งก็สปีด2สูบ ครับ โอ้นี่3ตัวเลยโอ้เสียงเครื่องเราใจจริง เครื่องซิงเกิลโฟร์คือ ID 2 ICS 2 ๆอ๋อ แยกกัน ID เสียแยกกัน ID 2 ID 2เลย ต่อสูบนะ โอ้เอ๊ะนี่เป็นแต่รถคันนี้เครื่อง12วาล์ว2วาล์วต่อสูบแต่มีตัว ID ไอเสียเนี่ยอย่างละคู่ ใช่ครับ โอ้มี V6 เดี๋ยวกี่ตัวเนี่ย12ตัวเหรอฮะ ใช่ครับ โอ้โหมาเซราตี้จ สู ริ บ ง เนี่ย90 องศา อ๋อเป็นเครื่อง V6 90 องศาคือสมัยก่อนตอนได้มาจากมาเซอร์ตี้นี่มัน8สูบเนี่ยแล้วเขามาตัดออก2สูบ อ๋อ เนื่องจาก เป็นมาเซราตี้ขับเคลื่อนล้อหน้า ใช่ครับ เดี๋ยวเราตรงยาวไปเลยนะฮะ ก็ได้รางวัลเยอะนะตอนออกตัวเมื่อปี 1970 เนี่ยที่เจนีวามอเตอร์โชว์ก็ถือว่าเป็นรถซึ่งความเร็วสูงสุดในขนาดนั้นเป็นรถมาถึงรถขับเคลื่อนล้อหน้านะที่สุดในโลก ถึง200ไหมฮะ 200 กว่า 200 กว่า โอ้โห แล้วก็ระยะเบรกสั้นสุด โอ้เพราะว่าเบรกมันใช้แรงดันไฮดรอลิก ครับ นะเป็นระบบเดียวกัน ครับ เป็นในตัวเบรกแบบรูปตัวเห็ดนะฮะ ใช่เบรกนี่คือตัวดิสเบรกไม่อยู่ที่ล้อนะอยู่ที่เครื่อง อ๋ออยู่ที่เครื่องอ่ะอ๋อ อยู่ที่เครื่องปั๊บเจอเบรกเลย อ๋อเป็นอินบอร์ด ใช่อินบอร์ด โอ้ว้าว ขับสนุกครับเนี่ย ฮะ พอคุ้นเนี่ยขับเหมือนรถปกติเลยเหมือนรถใหม่เลย ฮะ แต่เขาบอกในแมนนวลเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ70 กิโลถึงขับประมาณ70 กิโลแถวบ้านเนี่ยวนไปวนมาเพื่อความให้คุ้นเนี่ย อ๋อโอ้แมนนวล ใช่ 70 กิโลนี่คือระยะทาง70 กิโลอะ ใช่ให้คุ้นกับร โอ้ ถ โหมีระยะรันอินของคนขับด้วย คือมันมีอาการประหลาดหลายอย่างคือพวงมาลัยเนี่ยมันจะ ฮะ ตีกลับตลอด ใช่ตอนนั้นเราเคย จะช่วยเรา ไปถ่ายซีตอง CX ครับ ก็พอปล่อยมือปั๊บวนปุ๊บกลับที่เดิม คนที่ไม่เคยขับก็จะไม่ชิน ใช่ ก็จะวอกแวกหน่อย อีกอันที่ต้องคุ้นก็คือเบรกมันมีแป้นเบรกครับ มันเป็นเหตุ เป็นกลมเหมือนซาลาเปาอะนะ โอ้โห เนี่ยพอคุ้นแล้วสบายเลย มันเป็นรถที่ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อที่จะควบคุมมันได้ ครับ นะครับ ไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยก็สมัยก่อนพิงทางก็มีน้อยมาก ตอนนี้ก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เพราะว่าสมัยก่อนเรียกว่าซ่อมกันไม่เป็นใช่ไหมฮะ ใช่ครับหลายอย่างเทคโนโลยีไม่ถึงพวกระบบไฟชาร์จเนี่ยไฟไม่พอ อ๋อ เลยเกิดปัญหาฮีท อ่า ช่างที่ผมทำด้วยคือพี่พิมดาเนี่ยแกอยู่ปารีสบางกอกตั้งนานนะแรกนะจบนะ อ่า แกบอกสมัยก่อนดังข้อ8 คัน โอ้ ซ่อมไปซ่อมมาเนี่ยสักประเดี๋ยวหายแล้วไม่มารายงานตัวผมไปเสีย หายนี่คือจบเพไปเลย มันเกี่ยวไม่อยู่ไง ครับในวันนี้นะครับทางคา Culture Thailand ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมากนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสรถในตำนานอย่าง Citroen SM นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราจะได้หารถแปลกรถดีมาให้พวกคุณดูกันต่อนะครับขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่อ้อขอบคุณมากครับ ยินดีครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับผมอ้อนะครับผมขับ Citroen SM 1971 ครับ